หญิงม่ายของท่านแม่ทัพตอนที่ 477 พรุ่งนี้คุณชายจากเหอตงจะเดินทางกลับ พวกเจ้าอยากมอบสินค้าของพวกเราให้เป็นที่ระลึกหรือไม่ หวังเจี้ยนลูบคางมองพวกเขาสองสามีภรรยา ลู่ชิงสีหน้าขบคิด เห็นว่าซูเหยียนเรียนรู้กรรมวิธีต่างๆไปมาก ของเหล่านั้นจะไม่กลายเป็นของหายากต่อไป หากนางมอบของเหล่านั้นให้คุณชายทั้งหลาย พวกเขาจะดูแคลนฐานะและความสามารถของนาง ไม่อยากให้นางตีตนเสมอพวกเขา พวกเขาอาจถึงขั้นกล้าดูแคลนยู่หมิงชวน ยู่หมิงชวนไม่ใช่บุรุษเชี่ยวชาญบุญ ย่อมมีความรู้น้อยกว่าคุณชายเหล่านั้น เพราะตระกูลยู่เป็นตระกูลแม่ทัพ เขาสนใจการฝึกยุทธมากกว่าเรียนตำรา ดังนั้นยู่หมิงชวนจึงถูกส่งมาประจำการที่ด่านอู่เหมินตั้งแต่เขายังหนุ่ม ถึงเขาเคยเรียนหนังสือกับอาจารย์ซานชานทว่าเขาก็ไม่อาจเทียบความรู้กับคุณชายเหล่านั้นได้ แต่คุณชายเหล่านั้นอยากเอาใจหวังเจี้ยน แต่หวังเจี้ยนตีตัวออกห่าง หวังเจี้ยนถือตนเองว่าเป็นคนของว่านเจี้ยนเฉิง ตระกูลไทหยวนหวังเป็นตระกูลฝั่งมารดาไปแล้ว ในยุคสมัยนี้เมื่อถึงรุ่นลูก บุรุษจะสร้างชื่อเสียงหรืออาจมีฐานะสูงกว่ารุ่นของบิดามารดา แต่หวังเจี้ยนไม่เหมือนกัน เขาใช้เวลาหลายเดือนกว่าจะเกลี้ยกล่อมหลานชาย จนหลานชายนึกอยากแต่งเข้ามาอยู่ในว่านเจี้ยนเฉิงบ้าง คุณชายในปิ้งโจวขนานนามหวังเจี้ยนลับหลัง เห็นเขาเป็นคนทรยศ หลายวันมานี้หวังเจี้ยนหวานล้อมคุณชายสูงศักดิ์เหล่านี้ หวังให้พวกเขายอมรับความคิดของผู้อื่นบ้าง หากพวกเขายอมร่วมมือกับว่านเจี้ยนเฉิง พวกเขาจะต้องได้รับประโยชน์มากมาย แต่ผลออกมาไม่สู้ดีนัก คุณชายเหล่านั้นถือดีว่ามีฐานะ เย่อหยิ่งในความสามารถของตนเอง พวกเขาเข้าใจว่าคุณชายของตระกูลหวังอย่างหวังเจี้ยนถูกว่านเจี้ยนเฉิงล้างสมอง ดูแล้วไม่ต่างจากลูกพี่ลูกน้องของเขา ดังนั้นหวังเจี้ยนจึงมีอคติต่อคุณชายเหล่านั้น แล้วคุณชายจากตระกูลใหญ่ในเหอตงมีอำนาจมากอย่างนั้นหรือ สุดท้ายหวังเจี้ยนต้องมาขอความช่วยเหลือจากลู่ชิง ลู่ชิงฟังหวังเจี้ยนอธิบายแล้ว นางยังขบคิดไม่ออก นานแล้วนางไม่ได้คิดค้นสิ่งใหม่ ส่วนใหญ่พวกเขามุ่งดัดแปลงของที่ถูกสร้างขึ้นมาก่อนหน้า เพื่อเตรียมตัวทำสงคราม จนท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นมืดสนิท ลู่ชิงจึงคิดออก ที่รัก เมืองปิ้งโจวมีกำลังทหารคอยปกป้องด่านจินซั่ว ใช่ พวกเขามีทหารและม้าศึกไม่มากก็จริง หลิวเหยาจะต้องยกทัพมาปราบตระกูลใหญ่ในปิ้งโจว ด่านจินซั่วมีทหารประจำอยู่ไม่กี่คนเพื่อปกป้องเมือง ไม่ถึง10,000 นาย ยู่หมิงชวนยกจอกเหล้าขึ้นจิบ เช่นนั้นข้าจะมอบภาพวาดของเครื่องดีดหินให้พวกเขา หากพวกเขาพ่ายแพ้ให้หลิวเหยา ทหารอาจล้มตายไม่น้อย จะกลายมาเป็นภาระของพวกเราได้ลู่ชิงเอนพิงเก้าอี้ คิดว่ามอบภาพวาดให้พวกเขาถือว่าเหมาะสมแล้ว ดีข้าเห็นด้วย แต่พวกเราต้องปกปิดไว้ก่อน เพราะสุดท้ายแล้วเป็นพวกเราที่จะรับมือศัตรูเพียงลำพัง ความจริงพวกเราควรมอบของขวัญ นี้ให้ตระกูลหวัง เจ้าเห็นว่าอย่างไร หวังเจี้ยนได้ยินยู่หมิงชวนเท่านั้น เขาเผยยิ้มเจ้าเล่ห์ เข้าแผนที่พวกเขาวางเอาไว้ก่อนหน้า เดิมทีพวกเขาตั้งใจจะมอบผลประโยชน์บางอย่าง ให้ตระกูลใหญ่จากปิ้งโจวที่โลภมาก มาตอนนี้คุณชายเหล่านั้น เห็นลูกพี่ลูกน้องจากตระกูลหวังเป็นคนทรยศ ถือเป็นเรื่องดีที่พวกเขาจะหันไปประจบเอาใจตระกูลหวังแห่งไทหยวน พวกเขา3 คนนั่งหารือกันอีกสักพัก จนทุกอย่างเรียบร้อย คืนนั้นหวังเจี้ยนมอบภาพวาดให้น้องห้า นามหวังห้าว วงเล็บ
ผู้ถูกเรียกว่าคนทรยศ หวังห้าวเห็นภาพวาดแล้วสีหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นแดงก่ำตื่นเต้นเขาได้ยินเรื่องราวการทำศึกของกองทัพว่านเจี้ยนเฉิงมาตลอดทางพวกเขาทำลายเมืองเลี่ยหยางสำเร็จภายใน1 เดือนพวกเขายังยึดเมืองผิงเซียงและเมืองหนานอันไว้ได้แค่ใช้เครื่องดีดหินไม่คิดว่าภาพวาดเหล่านี้จะตกมาอยู่ในมือของเขาพี่ข้าเข้าใจความหมายของท่านแล้วข้ากลับไปถึงบ้านข้าจะมอบสิ่งนี้ให้ท่านลุงดูและจะรายงานเรื่องทุกอย่างที่ข้าได้ยินมามีภาพวาดนี้ข้าเชื่อว่าพวกเขาจะต้องตัดสินใจเร็วขึ้นดีฝากเจ้าบอกครอบครัวของข้าด้วยว่าหู้หยินของข้าตั้งครรภ์ได้3 เดือนให้พวกเขารออุ้มหลานได้เลยหวังเจี้ยนฝากคำพูดถึงครอบครัวของเขาอีกหลายคำยังกำชับว่าอย่าให้ภาพวาดนี้ตกอยู่ในมือของตระกูลใหญ่เหล่านั้นจะต้องนำส่งให้ถึงมือของท่านลุงและคนอื่นๆในตระกูลหวังลู่ชิงและยู่หมิงชวนไปเยี่ยมเย่ชิวที่เรือนด้วยกันหลังอาหารเย็นทหารยังล้อมเรือนพักแห่งนี้ไว้แน่นหนาฟังจีหมิงฟื้นแล้วนางจำได้ว่าจางจุนมีเลือดซึมออกมาหลังเย่ชิวใช้เข็มทองรักษาเขาฟื้นขึ้นมาแล้วจะนอนหลับพักอีกหลายวันแต่ฟังจีหมิงลุกขึ้นมานั่งด้วยตนเองได้ช่างน่าเหลือเชื่อลู่ชิงไม่ได้เข้าไปข้างในแต่ร้องบอกเย่ชิวผ่านประตูว่าสมุนไพรจากหนิงโจมาถึงแล้วให้นางไปตรวจสอบเผื่อว่าจะนำมาใช้ได้บ้างแล้ว2 สามีภรรยาก็เดินกลับเรือนไปหลังพวกเขากลับมาจากการไล่ล่าหรั่นจ้านเมื่อคืนวานก็ยังไม่ได้พักเต็มที่คืนนี้จึงเป็นคืนที่พวกเขาได้หลับสนิทมานอนขี้เกียจอยู่บนเตียงลู่ชิงนอนคิดถึงยาพิษที่เย่ชิวเคลือบลงบนดาบของพวกเขาก่อนหน้าตอนนั้นพวกเขาไล่ตามหรั่นจ้านสักพักยังไม่เห็นอาการผิดปกติของเขาทว่ายาพิษที่เย่ชิวใช้ถือว่ามีฤทธิ์อ่อนกว่ายาพิษที่ฟังจีหมิงได้รับตอนนี้ไม่รู้ว่าหรั่นจ้านเป็นอย่างไรพวกเขาปล่อยหรั่นจ้านหลบหนีไปลู่ชิงก็ไม่อาจวางใจเสียทีเดียวหู้หยินไม่ต้องกังวลเจ้ารู้หรือไม่ว่าสีหน้าของเย่ชิวเป็นอย่างไรตอนนางบอกข้าเกี่ยวกับยาพิษข้าไม่เคยเห็นสีหน้าโศกเศร้าระคนเครียดแค้นในเวลาเดียวกันเกรงว่าหรั่นจ้านคงลำบากไม่น้อยยู่หมิงชวนวางฝ่ามือบนหน้าท้องแบนเรียบเขาลูบท้องของนางผ่านผ้าห่มเตือนให้ลู่ชิงหวนนึกถึงตอนพวกเขาพบกันคราแรกยู่หมิงชวนก็ทำเช่นนี้มือเล็กหยิบมือใหญ่ออกจากหน้าท้องของตนเองนางพลิกกายไปซุกซบบนอกกว้างแขนเรียวกอดเอวของเขาเอาไว้ที่รักการศึกครั้งนี้พวกเราให้ฟังจีหมิงรั้งอยู่ในเมืองหนานอันเวลานี้พวกเรามีเฉินอันจางชุนและหยางซีส่วนฟังจีหมิงไม่อาจติดตามกองทัพได้แล้วหากเป็นเช่นนี้จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นดีหรือไม่ข้าเองก็ตั้งใจเช่นนั้นส่วนเรื่องว่าเย่ชิวจะไปกับพวกเราด้วยหรือไม่ต้องรอฟังนางก่อนลู่ชิงได้ยินแล้วนางพยักหน้าปิดตาผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายพลอยหลับไปบุรุษที่2 สามีภรรยากำลังคิดถึงอยู่นั้นเขาถูกธนูยิงที่ต้นแขนอาการคันไม่ได้บรรเทาลงมากนักตอนนี้หรั่นจ้านเดินทางเข้าใกล้เทือกเขาชิลิงมาหยุดเท้าบริเวณตีนเขาหรั่นจ้านก้มมองบาดแผลที่ถูกพิษของยู่หมิงชวนเขาวิ่งมาตลอด2 วันมีบางครั้งเท่านั้นที่รู้สึกคันแต่ไม่มีอาการอื่นอีกระหว่างนั้นหรั่นจ้านขบคิดถึงสถานการณ์ปัจจุบันไม่รู้ว่าใครเป็นคนเผาเสบียงของหลิวเหยาได้ยินว่ากองทัพของเขาเสียหายไม่น้อยฝ่ายหลิวเหยาเสียเปรียบเมื่อไม่นานมานี้เขาได้เห็นฝีมือของทหารว่านเจี้ยนเฉิงก็รู้ว่าไม่อาจมองข้ามทหารและม้าศึกที่แข็งแกร่งพวกเขามีเสบียงและอาหารม้าเหลือเฟือประกอบกับอาวุธชั้นดีไม่ว่าว่านเจี้ยนเฉิงต้องเผชิญกับฝ่ายไหนพวกเขาจะชนะศึกได้ไม่ยาก
แน่นอนว่าว่านเจี้ยนเฉิงไม่มีกำลังมากพอจะเอาชนะฉือเจ้าแต่พวกเขาเอาชนะกองทัพของผู่หงและซือหมาเปามาแล้วซึ่งถือว่าไม่เหนือความคาดหมายแต่ไม่แน่ว่าว่านเจี้ยนเฉิงจะรบชนะหลิวเหยาฉือเจ้าคิดว่าหลิวเหยากระดูกแข็งและเคี้ยวยากไม่อยากให้หลิวเหยาเสียหายหนักเพราะเป้าหมายหลักของหลิวเหยาคือเมืองปิ้งโจวรันจ้านยกมือเกาบาดแผลอีกเริ่มหงุดหงิดหลายวันแล้วบาดแผลไม่หายสักทีเขารู้สึกคันบ่อยขึ้นบางทีเผลอเกาจนบาดแผลขยายกว้างเมื่อเขาเดินเท้ามาถึงหมู่บ้านเล็กที่ตีนเขาชินลิงรันจ้านก็ได้กลิ่นสุราเขาจึงเดินไปที่กระท่อมหลังนั้นหญิงม่ายของท่านแม่ทัพตอนที่478บางทีอาจเป็นบ้านของคนล่าสัตว์ปีนี้ไม่ค่อยมีสงครามคนล่าสัตว์จึงมีความเป็นอยู่ที่ดีหน้าบ้านมีขนกระต่ายผึ่งตากแดดไว้สตรีคนหนึ่งกำลังเหน็บแนมสามีอย่างได้ใจขณะนั่งฟอกขนสัตว์นางถอนขนไก่ป่าอยู่ข้างริมแม่น้ำมีเด็กชายอายุ8 ขวบขมีขมันช่วยมารดาบุรุษผู้นำของครอบครัวนั่งดื่มเหล้านึกขบเคี้ยวเขานั่งฟังภรรยาแล้วตาก็วาดผ่านเหรียญที่กองอยู่บนโต๊ะแววตาก็เปลี่ยนเป็นวิบวับพวกเขาขายเนื้อสัตว์ได้เป็นกอบเป็นกำจึงมีเงินเหลือไปซื้อเหล้ามานั่งดื่มทว่าเป็นเพียงเหล้าธรรมดาแต่ก็เป็นเหล้าที่ทำให้รันจ้านน้ำลายไหลปกติเขาไม่ค่อยดื่มเหล้าตลอดเวลาที่เขารับใช้กองทหารม้าที่18เขาก็ดื่มเป็นบางครั้งแต่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเมื่อรันจ้านได้กลิ่นเหล้าเขาก็ไม่อาจละสายตาเมื่อรันจ้านเดินเข้ามาในสวนหย่อมเด็กชายเห็นเขาเป็นคนแรกฝีเท้าของเขาแผ่วเบาเกินไปลมหายใจผิดแปลกนักล่าสัตว์ในละแวกนี้คุ้นเคยกับเสียงลมหายใจของสัตว์เป็นอย่างดีบุรุษผู้เป็นบิดาจึงหันมาเห็นรันจ้านนี่น้องชายเจ้าอยากดื่มน้ำสักถ้วยหรือนักล่าสัตว์ผู้นั้นลุกขึ้นยืนทันทีเดินไปที่ข้างริมแม่น้ำดึงบุตรชายของเขามาไว้ข้างหลังเห็นท่าทางของรันจ้านสตรีผู้นั้นทิ้งไก่ป่าในมือถือมีดสั้นไว้เดินมายืนอยู่ข้างกายของสามีบ้านหลังเดียวนี้ตั้งอยู่ที่ตีนเขาพวกเขาต้องพอมีฝีมือติดตัวอยู่บ้างถึงจะไม่สูงส่งแต่พวกเขาก็สามารถรับมือทหารทั่วไปได้ทหารคนเดียวมาปรากฏตัวที่หน้าประตูพวกเขาย่อมรับมือได้ไม่ยากรันจ้านเหลือบมองคนล่าสัตว์แวบหนึ่งวิ่งไปที่โต๊ะอาหารยกจอกสุราที่คนล่าสัตว์รินทิ้งเอาไว้ขึ้นดื่มรวดเดียวรสชาติดีเขาไม่เคยดื่มอะไรที่มีรสชาติดีเช่นนี้มาก่อนในชีวิตรันจ้านยกขวดเหล้าขึ้นดื่มอีกภรรยาของนักล่าสัตว์เห็นเช่นนี้นางหงุดหงิดคิดขยับไปไล่ทหารขี้เมาทว่าสามีของนางห้ามไว้สายตาของเขาไม่ได้ละจากรันจ้านและเมื่อเขาเห็นฝีเท้าที่รันจ้านตะบึงไปที่โต๊ะอาหารก็รู้ทันทีว่าทหารขี้เมาผู้นี้สามารถสังหารพวกเขาทั้งครอบครัวด้วยฝ่ามือเดียวคนล่าสัตว์จึงไม่อาจเสี่ยงยังมีอีกหรือไม่รันจ้านหันมาถามเขย่าขวดเหล้าในมือความขวดลงแล้วไม่เหลือเหล้าสักหยดพวกเรายากจนต้องเก็บเงินอยู่หลายเดือนกว่าจะซื้อเหล้าได้สักขวดตอนนี้ไม่มีเหล้าเหลือแล้วถ้าน้องชายยังไม่พอใจมีเงินอยู่30 เหรียญอยู่บนโต๊ะเจ้าก็นำไปซื้อเหล้ากินเถอะคนล่าสัตว์บอกรันจ้านยิ้มชี้ไปที่กองเหรียญเงินรันจ้านเสยะยิ้มมองสภาพบ้านแล้วก็คิดว่าคนล่าสัตว์ผู้นี้ยากจนจริงๆเขานั่งลงแล้วหันมามองพวกเขา3 คนพ่อแม่ลูกเผยยิ้มไปที่ภรรยาของนักล่าสัตว์ใบหน้าของนางซีดเผือดเนื้อตัวสั่นเทากลัวอย่างนั้นหรือข้าแค่ดื่มเหล้า1 ขวดข้าจะวางเงินไว้ที่นี่พวกเจ้าห้ามบอกใครว่าข้าเคยมาที่นี่เขาหยิบเงินออกจากแขนเสื้อวางไว้บนโต๊ะลุกขึ้นยืนก็รู้สึกสบายตัวขึ้นมากเหล้านี้ดีนัก
คนล่าสัตว์ไม่กล้าร้องขอเงินเขาโบกมือให้รันจ้านแต่ยังไม่กล้าเข้าไปใกล้โต๊ะรันจ้านมองไปรอบๆเขาหยิบกระต่ายที่ตายแล้วไก่ป่าที่ถูกถอนขนไว้ครึ่งตัวภรรยาของคนล่าสัตว์ทิ้งมันไว้ที่ข้างริมน้ำแล้วเดินออกจากบ้านของพวกเขาไปเมื่อรันจ้านเดินพ้นไปไกลพวกเขา3 คนพ่อแม่ลูกจึงค่อยขยับเหรียญที่เขาทิ้งเอาไว้บนโต๊ะนั้นมีมากกว่า30 เหรียญเขาพลันโล่งอกนับเหรียญที่กระจัดกระจายอยู่ข้างโต๊ะทหารผู้นั้นทิ้งเงินไว้ให้50 เหรียญรวมกับเงินที่เขามีเป็นเงินเกือบ90 เหรียญ3 คนพ่อแม่ลูกดีใจพวกเขารับปากทหารขี้เมาผู้นั้นว่าจะไม่บอกใครว่าเขาผ่านมาทางนี้เขายังซื้อเหล้าเนื้อกระต่ายและไก่ป่าติดมือไปรันจ้านเดินทางผ่านภูเขามานานครึ่งวันเขาก็รู้สึกคันที่ต้นแขนอีกก็อดเกาไม่ได้ยิ่งเกาแผลก็ยิ่งฉีกขาดเขาก็อยากดื่มเหล้าอีกคล้ายว่าเหล้าทำให้เขาหายคันได้รันจ้านหันหลังไปมองที่ตีนเขาชินหลิงหรือเขาจะกลับไปที่บ้านของคนล่าสัตว์รันจ้านสุดท้ายกัดฟันกรอดตัดสินใจเดินผ่านด่านจินซั่วเพื่อไปหาทหารของเขาเยชิวเดินออกมาจากห้องนอนนางก็รีบไปดูสมุนไพรที่เพิ่งมาถึงหยิบเลือกขึ้นมาบางส่วนเพื่อตรวจสอบจางต้านดีกับลู่ชิงมากจริงๆสมุนไพรเหล่านี้มีค่ามากเยชิวตรวจสอบสมุนไพรเหล่านี้พบว่าไม่มีปัญหาไม่เพียงฉีหลินเจียที่เขาสัญญาว่าจะมอบให้ลู่ชิงยังมีว่านลูกไก่ทองที่ลู่ชิงต้องการและสมุนไพรหายากอื่นๆอีกแถบภาคกลางไม่อาจหาซื้อสมุนไพรเหล่านี้ได้เยชิวอธิบายให้ทหารหน่วยเสบียงรู้ว่าพวกเขาจะต้องจัดการกับสมุนไพรเหล่านี้อย่างไรแล้วนางก็ไปหยิบสมุนไพรที่ไว้ใช้บำรุงร่างกายกลับมายังเรือนพักของตนเองหลังฟังจีหมิงฟื้นขึ้นมาเขายังต้องทานยาและอาหารบำรุงอีกมากลู่ชิงเดินมาเยี่ยมเย่ชิวบอกว่ายู่หมิงชวนตั้งใจให้ฟังจีหมิงรั้งอยู่ในเมืองหนานอันระหว่างพวกเขาออกเดินทางนำทัพไปทำศึกพวกเขาไม่อาจปล่อยให้เกิดเรื่องภายในเมืองหนานอันเย่ชิวไม่มีความเห็นเรื่องนี้อีกไม่เกินครึ่งเดือนพวกเขาจะออกเดินทางถึงเวลานั้นฟังจีหมิงอาจยังต้องรักษาตัวทหารบาดเจ็บจากการศึกไม่ใช่โรคที่ไม่อาจรักษาให้หมอทหารติดตามกองทัพไปเจ้าเองก็ควรรั้งอยู่ที่นี่ลู่ชิงช่วยเย่ชิวเก็บสมุนไพรปากก็บอกนางลู่ชิงเจ้าวางใจนักข้าจะบอกเจ้าในสิ่งที่ข้ารู้มาหลิวเหยาเลี้ยงคนมีความสามารถไว้มากก่อนหน้าพวกเขามีนักฆ่าหลายคนถ้าวันหลังเกิดเหตุพวกเขาถูกเรียกตัวกลับไปข้าไม่รู้ว่าต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นอีกห้ามเจ้าลดความระแวดระวังลงห้ามเจ้าลดความระแวดระวังข้าบอกแล้วว่าข้าจะติดตามเจ้าข้าจะทำตามสัญญาเยชิวสายหน้าแล้วยืนยันเสียงแข็งจนลู่ชิงล้มเลิกความพยายามที่จะเกลี้ยกล่อมนางยังได้ยินมาว่าเหล่าแม่ทัพของหลิวเหยามีฝีมือไม่น้อยแต่ลู่ชิงไม่เคยเห็นฝีมือของนักฆ่าเหล่านั้นไม่แน่ว่าแม่ทัพเหล่านั้นจะมีฝีมือมากกว่าหลิวเหยาส่วนลู่ชิงเคยตกอยู่ในมือของหลิวเหยาก็ถูกทรมานไม่น้อยฝ่ามือตบครั้งเดียวของหลิวเหยาเกือบทำให้นางไปเฝ้าพญายมต่อให้แม่ทัพเหล่านั้นมีฝีมือแย่กว่าหลิวเหยานางก็ไม่สามารถรับมือพวกเขาได้ลู่ชิงควรนำอาวุธชั้นดีติดตัวไปเพื่อให้นักฆ่าแปลกใจนางต้องเตรียมไนโตรกลีเซอรินไปด้วยหรือไม่นางอยากเก็บดินปืนเอาไว้เป็นสิ่งสุดท้ายแต่ต่อมาพบว่าอาวุธที่นางสร้างอาจไม่มีกำลังทำลายล้างมากพอหรือต่อให้นางเตรียมอาวุธไว้มากมายแต่คนของนางอาจไม่พอในยุคสมัยนี้จำนวนคนมากหรือน้อยมีส่วนสำคัญนี่แสดงถึงกำลังและอำนาจของกองทัพแต่นางจะพยายามทำในสิ่งที่นางทำได้พลิกแพลงทักษะออกมาใช้ถ้าเกิดผิดพลาดนางอาจนำทุกคนไปสู่ความตายสุดท้ายก็จะไม่เหลืออะไรเลยเช่นกัน
ดังนั้นจากนี้นางจะต้องลงมือทำงานในห้องทดลองชั่วคราวที่นางสร้างขึ้นมาเสร็จแล้ว หญิงม่ายของท่านแม่ทัพตอนที่ 479 ยูหมิงชวนตกตะลึงเมื่อได้ยินลู่ชิงบอกว่านางอยากสร้างของเหลวสีน้ำผึ้งเขาได้ยินมาว่าสิ่งนี้มีพิษสงทำลายหุบเขาฝัวโฉมันแล้ว ก่อนหน้ายู่หมิงชวนได้ยินหวินลั่วเล่าถึงความน่ากลัวของมันถ้าไม่ระวังก็อาจทำลายทุกอย่างให้เป็นจุนดังนั้นหวินลั่วจึงบ่นอุบเรื่องนี้มาตอนนี้ลู่ชิงอยากสร้างสิ่งนั้นขึ้นมาอีกแล้วถ้าเกิดผิดพลาดขึ้นมาเล่าลู่ชิงบอกว่าครั้งนี้จะไม่เป็นอะไรนางมีผู้ช่วยมากมายสิ่งนี้จะสมบูรณ์ขึ้นนางจะใส่ของเหลวสีน้ำผึ้งลงในขวดแก้วที่นางเตรียมเอาไว้มากมายยู่หมิงชวนได้ยินลู่ชิงรับปากเขาก็ยังไม่สบายใจอยู่ดี2-3 วันมานี้เขามักแวะเวียนไปที่ห้องทดลองของลู่ชิงเห็นนางคอยกำกับให้คนทำงานเตรียมภาชนะทำจากเหล็กขวดแก้วเทของเหลวลงไปดูแล้วไม่ค่อยเข้าใจนักโชคดีนางไม่ได้ลงมือทำเองเขาจึงวางใจได้บ้างเวลานี้เองจูเฟยเข้ามารายงานท่านแม่ทัพมีแขกผู้สูงศักดิ์มาที่นี่ขอรับผมบางส่วนของจูเฟยที่ถูกไฟเผาถูกเล็มตัดทิ้งไปบาดแผลบนใบหน้าเหลือแต่รอยแผลเป็นเวลานี้เขามีสีหน้าเขินอายแววตาวิบวับดูสดใสแขกผู้สูงศักดิ์ยูหมิงชวนแปลกใจเวลานี้พวกเขากำลังเตรียมทำศึกยังมีคนมาเยี่ยมพวกเขาอีกขอรับแขกผู้นั้นคือคุณชัยชุยจากตระกูลฉิงเหอชุยเขาเป็นพี่เขยของหวังเจี้ยนขอรับตอนนี้หวังเจี้ยนไม่ได้เป็นรองแม่ทัพหวังแล้วหลังพวกเขายึดครองเมืองหนานอันเขาจึงได้รับการแต่งตั้งเป็นแม่ทัพมีหน้าที่ควบคุมดูแลฝ่ายเสบียงหวังเจี้ยนยังต้องรักษาหน้าตาของตระกูลหวังแห่งไต้หยวนด้วยทว่าหวังเจี้ยนไม่ได้ใส่ใจเรื่องนี้นักทหารหลายนายจึงเรียกตำแหน่งทหารของเขาสับสนไปหมดอย่างเช่นทหารภายใต้บังคับบัญชาของหวังเจี้ยนเรียกเขารองแม่ทัพหวังทหารจากด่านอู่เหมือนเรียกเขาแม่ทัพหวังรับหลังเรียกเขาหวังเจี้ยนต่อมาหลังพวกเขารับสมัครทหารหน้าใหม่เข้ามาทหารหน้าใหม่เหล่านั้นเคารพนบนอบหวังเจี้ยนเรียกเขาแม่ทัพหวังแต่จูเฟยรับหลังเรียกเขาหวังเจี้ยนเข้ามาทำอะไรที่นี่ไม่รู้จุดประสงค์ของผู้มาใหม่แต่เขาก็เรียกลู่ชิงออกมาจากห้องทดลองเพื่อเตรียมตัวไปพบชุยจิงด้วยกันไม่ได้หรอกตอนนี้เป็นช่วงเวลาสำคัญถ้าคัดทิ้งไปเกรงว่าอาจเกิดระเบิดได้ที่รักท่านไปก่อนข้าไม่อยากเสียมารยาทอีก1 ชั่วยามข้าจะตามไปลู่ชิงสวมผ้าคาดใบหน้าไว้บางส่วนมีหมวกคลุมศีรษะที่ผูกติดกับแผ่นกระจกบางซึ่งบังตาของนางไว้ดูแปลกตานักทว่าเมื่อมาอยู่บนใบหน้าของลู่ชิงตอนนางอยู่ในห้องทดลองกลับไม่ดูประหลาดแต่อย่างใดพี่ชายของชุยหยามาที่นี่ลู่ชิงควรออกไปต้อนรับเขาด้วยตนเองเหมือนคุณชายจากตระกูลใหญ่ในเมืองปิ้งโจวไม่ว่านางชอบพวกเขาหรือไม่นางจะต้องมีมารยาทมิเช่นนั้นคุณชายจากตระกูลใหญ่จะยิ่งดูแคลนพวกเขาลู่ชิงรีบกลับเข้าไปในห้องทดลองขณะยู่หมิงชวนขบคิดว่าจะนำใครบางคนไปต้อนรับชุยจิงกับเขาแต่ไม่คิดว่าเมื่อเขาเดินออกมาที่สวนหย่อมข้างหน้าก็พบหวังเจี้ยนและชุยจิงเดินเข้ามาพอดีเมื่อพูดถึงหวังเจี้ยนเขาเป็นคุณชายจากตระกูลหวังแห่งไต้หยวนแต่หลังเขาคลุกคลีอยู่กับยู่หมิงชวนและลู่ชิงก็เปลี่ยนมามีนิสัยเจ้าเล่ห์เพทุบายไม่น้อยเขายังเรียนรู้ทักษะมากมายจนไม่หลงเหลือสภาพของคุณชายผู้สูงศักดิ์ส่วนคุณชายที่มาจากเมืองปิ้งโจวถึงพวกเขาจะมีหน้าตาดีและสวมเสื้อผ้าที่แตกต่างจากคนของว่านเจี้ยนเฉิงทว่าก็ไม่ได้เรียบหรูมากนักฐานะด้อยกว่า
หรือต่อให้เป็นลูกพี่ลูกน้องของหวังเจี้ยนนามหวังห้าวที่ถูกเลี้ยงดูอยู่ในตระกูลหวังมาตั้งแต่เล็กนิสัยใจคอดูจริงใจเขาก็ยังไม่โดดเด่นแต่เมื่อชุยจิงมาอยู่ต่อหน้ายู่หมิงชวนก็พบว่าผู้มาเยือนสง่างามภูมิฐานดูโดดเด่นตระกูลฉิงเหอชุยมีอำนาจมากบุรุษจึงเผยกลิ่นอายเยี่ยงคุณชายผู้สูงศักดิ์อย่างแท้จริงเวลานี้ชุยจิงมองยู่หมิงชวนและยู่หมิงชวนมองชุยจิงคิ้วเรียวราวคมดาบจมูกโด่งริมฝีปากหนาให้คนพบเห็นแล้วไม่ได้รู้สึกว่าเย็นชาหรือดูจริงใจรูปหน้ายาวเหมาะกับรูปร่างผอมสูงของเขารัดเกล้าบนศีรษะเป็นหยกชั้นดีชุยจิงสวมเสื้อผ้าไหมสีฟ้าสายรัดเอวมีหยกชั้นดีประดับไว้มีดาบยาวดูเรียบง่ายเหน็บข้างเอวทว่าฝักดาบมีลวดลายงดงามไม่ได้ดูใหม่คิดว่าเขาน่าจะใช้งานมานานแล้วกระทั่งรองเท้าขอบสูงก็ยังเป็นรองเท้าดีที่สุดสวมแล้วสะดวกสบายและคงทนความสง่างามและภูมิฐานไม่ได้มาจากเครื่องแต่งกายหรูหราภายนอกทว่าเปล่งออกมาจากภายในแม่ทัพยู่ชุยจิงคารวะยู่หมิงชวนแต่ไม่ยอมละสายตาจากอีกฝ่ายเพียงไม่กี่ปีชื่อเสียงของยู่หมิงชวนแพร่ไปอย่างรวดเร็วประวัติและเรื่องราวการทำศึกของกองทัพว่านเจี้ยนเฉิงแพร่ไปถึงฉิงเหอมานานกว่า1 เดือนชุยจิงจึงอยากรู้จักยู่หมิงชวนมากขึ้นบุตรชายจากตระกูลทหารสมาชิกของตระกูลยู่ถูกฆ่าล้างแต่ยู่หมิงชวนฟื้นฐานะกลับมาอีกครั้งตลอดการเดินทางมาที่นี่ชุยจิงได้ยินมาหลายเรื่องอย่างเช่นการเข้ายึดครองเทือกเขาฉีเหลียนและเมืองหลงซีแม่ทัพผู้นี้ย่อมไม่ใช่คนธรรมดาเขายังได้ยินว่ายู่หมิงชวนมีหน้าตาหล่อเหลาหาตัวจับยากได้มาพบเขาวันนี้เกรงว่าคำเล่าลือไม่ถึงครึ่งของตัวจริงความหล่อเหลาของเขาไม่เพียงมากกว่าคำเล่าลือแต่หน้าตาและท่าทางยังเผยความเด็ดขาดมีอำนาจในตาภายใต้คิ้วเรียวคมปราบเหลือบมองในแวบแรกก็ให้ผู้อื่นมองเห็นศักยภาพของทหารนับพันที่อยู่เบื้องหลังเขาในบรรดาคนที่ชุยจิงรู้จักรูปร่างหน้าตาของยู่หมิงชวนถือว่าสะดุดตาและน่าชื่นชมมาเป็นอันดับหนึ่งคล้ายว่าในอนาคตจะไม่มีใครเหนือกว่ายู่หมิงชวนได้อีกคุณชายชุยยู่หมิงชวนทักทายเห็นสายตาของอีกฝ่ายรอบพินิจพิเคราะห์ตนหวังเจี้ยนมองไปมาระหว่างบุรุษ2 คนเขาขมวดคิ้วเล็กน้อยคิดว่าพวกเขาเป็นอะไรไปนานทีเดียวกว่าพวกเขาจะแลกเปลี่ยนคำทักทายกันชุยจิงมาถึงที่นี่เขาก็มาพบหวังเจี้ยนก่อนคราแรกหวังเจี้ยนรู้สึกทึ่งในความสง่าผ่าเผยของชุยจิงจากนั้นชุยจิงพร่ำบอกเขาหลายคำหวังเจี้ยนก็เปลี่ยนมาปวดศีรษะแทนพบว่าพี่เขยของเขาพูดมากนักแต่มาตอนนี้ทำไมพี่เขยถึงสงวนคำพูดเล่าพี่เขยท่านไม่ได้อยากพบเจ้าเมืองลู่ในตำนานหรือมัวมายืนอยู่หน้าประตูไม่พูดไม่จายู่หมิงชวนเจ้าก็เหมือนกันนี่เป็นครั้งแรกที่พี่เขยของข้ามาที่นี่เจ้าไม่คิดเชื้อเชิญเขาดื่มน้ำชาหรือหวังเจี้ยนไม่อาจบรรยายท่าทางประหลาดระหว่างชุยจิงและยู่หมิงชวนจึงพูดขัดจังหวะยู่หมิงชวนเผยยิ้มคุณชายช่วยเดินทางมาไกลข้ายู่หมิงชวนเสียมารยาทแล้วรับรองคุณชายไม่ดีต้องรบกวนแม่ทัพหวังจัดเรือนพักให้คุณชายชุยแล้วพวกเราค่อยจัดเลี้ยงต้อนรับคุณชายชุยในตอนเย็นข้าจัดเรือนพักให้พี่เขยแล้วตอนนี้พี่เขยอยากพบเจ้าเมืองลู่หวังเจี้ยนสีหน้าแช่มชื่นเขาเองก็ชื่นชมลู่ชิงไม่น้อยอยากแนะนำให้ชุยจิงรู้จักนางยู่หมิงชวนเลิกคิ้วหวังเจี้ยนนี่นะไม่รู้ความหมายของคำว่าเก็บตัวลู่ชิงจะออกมาพบแขกผู้สูงศักดิ์เองตอนนี้นางยังไม่สะดวก
หรือจุดประสงค์ของชุยจิงที่เดินทางมาหลงซีก็เพื่อมาดูศักยภาพของว่านเจี้ยนเฉิงซึ่งนั่นเป็นเหตุผลที่เขาอยากพบลู่ชิงลู่ชิงเป็นเสมือนตัวแทนความแข็งแกร่งของว่านเจี้ยนเฉิงนางมีผลต่อภาพลักษณ์และขวัญกำลังใจของกองทัพไม่น้อยเลยในเมื่อเป็นเช่นนี้คุณชายชุยได้โปรดตามข้ามายู่หมิงชวนผายมือเชิญให้แขกผู้มาใหม่ตามเขาเข้าไปข้างในชุยจิงค้อมศีรษะขอบคุณเขาเดินตามยู่หมิงชวนเข้าไปลู่ชิงกำลังกำกับทหารให้กวนส่วนผสมของไนโตรกลีเซอรินเพื่อคลายความร้อนจากของเหลวสีน้ำผึ้งไม่กล้าทิ้งให้คนเหล่านี้ทำตามลำพังขณะนางเตรียมงานอยู่ในห้องทดลองหารู้ไม่ว่ามีคนกลุ่มหนึ่งกำลังมองนางผ่านหน้าต่างห้องทดลองจากด้านนอกหญิงม่ายของท่านแม่ทัพตอนที่480เพราะคนในห้องทดลองสวมหน้ากากที่ทำมาจากกระจกและสวมเสื้อคลุมทับไว้พวกเขาจึงมีหน้าตาและรูปร่างคล้ายกันตั้งแต่แวบแรกที่เห็นทว่ายู่หมิงชวนและหวังเจี้ยนคุ้นเคยกับลู่ชิงมานานจึงจดจำนางได้ทันทีตอนนี้ลู่ชิงทุ่มเทสมาธิในทุกขั้นตอนหวังเจี้ยนชี้ผ่านหน้าต่างบอกชุยจิงว่าคนไหนเป็นลู่ชิงชุยจิงเห็นใบหน้าที่ดูนุ่มนวลอ่อนหวานหน้าตางดงามที่อยู่ภายใต้แผ่นกระจกดูคล้ายแว่นตาใสชุยจิงมองไม่เห็นหน้าของลู่ชิงชัดนักแต่แววตาจริงจังคู่นั้นสะท้อนผ่านกระจกออกมาชัดเจนชุยจิงยังไม่รู้ว่าพวกเขาทำอะไรกันในห้องทดลองทว่าที่นี่มีกำลังทหารคุ้มกันแน่นหนานั่นหมายความว่าห้องนี้มีความสำคัญมากผ่านไป1 เคอพวกเขาก็เห็นลู่ชิงนำของเหลวใส่แท่งแก้วใหญ่ซึ่งพวกเขาก็ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรเห็นนางสั่งคนแบ่งของเหลวเหล่านั้นไว้ในปริมาณเท่าๆกันนางคอยกำชับไม่ให้ผิดพลาดแล้วยืดหลังตรงเดินออกมาข้างนอกห้องทดลองยังมีคนกลุ่มหนึ่งเดินตามหลังนางออกมาด้วยหวินลั่วและคนอื่นๆถึงพวกเขาเคยเห็นลู่ชิงทดลองเช่นนี้มาก่อนเวลานั้นพวกเขาไม่เห็นความสำคัญของเหลวสีน้ำผึ้งจนกระทั่งพวกเขาได้เห็นยอดเขาฝัวโฉถูกระเบิดเป็นจุนพวกเขาตะลึงลานรู้สึกดีใจเป็นล้นพ้นเมื่อหวนคิดถึงเหตุการณ์ในวันนั้นว่าพวกเขารอดมาได้อย่างปลอดภัยสุดท้ายลู่ชิงบอกว่าของเหลวเหล่านั้นเพียงแค่เขย่าก็จะระเบิดได้ตอนนี้ผู้คุ้มกันใกล้ชิดมาเห็นลู่ชิงสร้างของเหลวนี้อีกนางผสมของเหลวเชี่ยวชาญกว่าครั้งที่แล้วที่นี่พวกเขามีเครื่องมือครบถ้วนยิ่งกว่าในศาลเจ้าร้างและมีทหารคอยช่วยจนกระทั่งลู่ชิงบอกว่าปลอดภัยแล้วเท่านั้นพวกเขาถึงจะวางใจส่วนทหารหน่วยเสบียงที่มาช่วยพวกเขาไม่รู้ว่าตนเองกำลังทำอะไรเห็นลู่ชิงคอยยืนกำชับให้พวกเขาทำตามพวกเขาก็ลงมือทำอย่างตั้งใจไม่กล้าประมาทเลินเล่อลู่ชิงเดินออกมาจากห้องทดลองนางถอดหน้ากากกระจกข้างในห้องทดลองร้อนพอสมควรเมื่อนางหันกลับมาก็เห็นคนกลุ่มหนึ่งสามีของนางยืนอยู่กับพวกเขาด้วยกันข้างกายมีบุรุษท่าทางผ่าเผยองค์อาจแต่งกายหรูหราก็คิดว่าเขาน่าจะเป็นพี่เขยของหวังเจี้ยนลู่ชิงหู้หยินของข้ายู่หมิงชวนแนะนำลู่ชิงด้วยสีหน้าและท่าทางภาคภูมิใจต่อชุยจิงชุยจิงยิ้มคำนับลู่ชิงเจ้าเมืองลู่ข้าชื่นชมในความสามารถของท่านมานานครั้งนี้ลู่ชิงประหลาดใจนักหวนนึกถึงบุรุษจากตระกูลใหญ่ของปิ้งโจวก่อนหน้าพวกเขาไม่เคยให้เกียรตินางแต่ฐานะของบุรุษผู้นี้ดูสูงส่งกว่าคนเหล่านั้นเขาคำนับและพูดจามีมารยาทให้เกียรตินางลู่ชิงรู้สึกดีขึ้นนางคำนับตอบเขาพูดจาเหมือนยู่หมิงชวนชุยจิงพินิจพิเคราะห์ลู่ชิงเหมือนตอนเขามองยู่หมิงชวนลู่ชิงมีหน้าตางดงามถึงความงามไม่คู่ควรกับยู่หมิงชวนนักแต่แววตาและนิสัยใจคอแตกต่างจากสตรีทั่วไปรวมกับความสามารถที่นางมีย่อมถือว่าเป็นคนน่าคบหาคนหนึ่ง
ชุยจิงมองลู่ชิงไม่นานก็ดึงสายตากลับมาทุกคนข้าต้องขอตัวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนไม่เหมาะจะออกมาต้อนรับแขกสักครู่ข้าค่อยออกมาพบท่านลู่ชิงเนื้อตัวมีกลิ่นเสื้อผ้าชุ่มไปด้วยเหงื่อไม่รู้ว่ายู่หมิงชวนคิดอะไรถึงปล่อยให้ชุยจิงเข้ามาถึงที่นี่ยู่หมิงชวนพยักหน้าให้ลู่ชิงนางโบกมือให้เขาและหมุนกายกลับเรือนพักของตนเองชุยจิงยังรอบมองลู่ชิงจนนางลับหายไปก็ขบคิดหนักเขาไม่เคยพบเห็นสตรีที่มีท่าทางเช่นนี้มาก่อนต่อให้พวกนางเป็นนักฆ่าฝีมือฉกาจที่พวกเขาเลี้ยงดูอยู่ในตระกูลชุยพวกนางก็ไม่เหมือนลู่ชิงที่มีความเป็นสตรีนางแฝงความสง่าผ่าเผยเต็มไปด้วยอำนาจเหมือนยู่หมิงชวนสะดุดตานักหลังแสดงให้แขกผู้มาใหม่ได้เห็นความลับยู่หมิงชวนก็ไม่ได้พูดมากไม่แปลกหากชุยจิงจะเหลือบมองหูหยินของตนอีกหลายคราแล้วขบคิดเกี่ยวกับนางหูหยินของเขาเป็นสตรีที่สะดุดตาเขาไม่อาจเก็บซ่อนนางเอาไว้คนเดียวต้องปล่อยนางเปล่งแสงไม่ว่าใครได้เห็นแสงของนางไม่แน่ว่าพวกเขาอาจโชคดีไปด้วยอีกทั้งชุยจิงมีภรรยาและบุตร2 คนแล้วต่อให้ชุยจิงมีหน้าตาและฐานะสูงกว่าเขาชุยจิงจะไม่ทำให้หูหยินของเขาหวั่นไหวยู่หมิงชวนไม่ต้องถามชุยจิงก็เป็นฝ่ายบอกจุดประสงค์ที่เขามาเยี่ยมเยียนกองทัพวานเจียนเฉิงเองเขาตรงไปตรงมานักทำยู่หมิงชวนและหวังเจียนประหลาดใจไม่น้อยทำยู่หมิงชวนและหวังเจียนประหลาดใจเล็กน้อยเขาบอกว่าเขาอยากมาเห็นด้วยตาของตนเองว่ายู่หมิงชวนคุ้มค่าพอจะให้ตระกูลฉิงเหอชุยช่วยเหลือหรือไม่ดังนั้นตอนพวกเขาทำศึกกับหลิวเหยาเขาจะคอยดูอยู่ข้างๆเพื่อตัดสินกำลังทหารของยู่หมิงชวนถึงชุยจิงจะนำยอดฝีมือตามมาที่นี่ด้วย100 คนเขาก็จะไม่ยื่นมือเข้ามาช่วยยอดฝีมือเหล่านั้นมีหน้าที่ปกป้องเขาเท่านั้นหลังพาชุยจิงไปพักในเรือนหรูที่จัดเอาไว้หวังเจียนก็สนทนากับยู่หมิงชวนอีกหลายคำข้าคิดว่าน่าจะเป็นชุยหยานางบอกว่าจะส่งจดหมายไปถึงครอบครัวนางคงขอให้พี่ชายนำคนมาช่วยพวกเราแต่ไม่คิดว่าพี่ชายของนางจะมาที่นี่เพื่อชมเรื่องสนุกข้าต้องไว้หน้าเขาฟังเขาพูดถึงว่าชุยหยาชอบกินอะไรชอบเล่นอะไรอยู่นานแล้วบอกข้าว่าข้าต้องดูแลนางให้ดีห้ามรังแกนางข้าไม่ได้โต้เถียงสักคำและรับปากเขาทั้งหมดทำไมข้าถึงมีพี่เขยเช่นนี้ได้หวังเจียนไม่สบอารมณ์หวังเจียนชุยจิงเป็นเช่นนี้ต่อไปเหมาะจะเป็นผู้นำของตระกูลเจ้ารู้สถานการณ์ของข้าดีที่สุดเจ้ายังรู้ว่าคุณชายจากปิ้งโจวเหล่านั้นดูแคลนข้าอย่างไรคุณชายจากปิ้งโจวปฏิบัติอย่างไรกับพวกเราชุยจิงถือว่าให้เกียรติพวกเราแล้วอย่างน้อยเขาก็ไม่ได้มาตักตวงผลประโยชน์จากพวกเรายู่หมิงชวนยิ้มไม่ได้ไม่พอใจความตรงไปตรงมาของชุยจิงแต่ชื่นชมความเฉียบขาดของเขาถ้าพวกเขาซื้อใจตระกูลชิงถ้าพวกเขาซื้อใจตระกูลชุยแห่งชิงเหอได้เวลาพวกเขาทำศึกกับฉือเล่อพวกเขาจะต้องการความช่วยเหลือมากมายตระกูลชุยจะไม่ยื่นมือมาช่วยว่านเจี้ยนเฉิงเพียงเพราะหวังเจี้ยนแต่งให้บุตรสาวคนเดียวของพวกเขาส่วนหวังเจี้ยนเองก็ยังต้องฟังคำสั่งของยู่หมิงชวนการกระทำของชุยจิงถือว่าฉลาดต่อให้เขามาที่นี่ด้วยตนเองก็ถือว่าคุ้มค่าเขานำยอดฝีมือติดตัวมาด้วย100 คนเดินทางผ่านเขตแดนของฉือเล่อและหลิวเหยามาถึงหลงซียู่หมิงชวนก็ยังไม่เห็นท่าทางเหน็ดเหนื่อยของชุยจิงเลยคิดว่าคนผู้นี้คงมีฝีมือไม่น้อยยู่หมิงชวนตัดสินใจสานความสัมพันธ์กับบุรุษผู้นี้ถ้าจำเป็นเขาจะมอบผลประโยชน์บางอย่างให้ชุยจิงหวังเจี้ยนบ่นอุบอีบอีกเล็กน้อยเมื่อเข้าใจความคิดของยู่หมิงชวนจึงหยุดบ่นเขาสั่งให้ทหารหน่วยเสบียงเตรียมเหล้าชั้นดีและอาหารรสเลิศเพื่อต้อนรับคุณชายชุยคืนนี้แล้วเขาหวังเจี้ยนจะเป็นคนปรุงอาหารด้วยตนเองเห็นหวังเจี้ยนเข้าใจสถานการณ์ยู่หมิงชวนก็ยกยิ้ม
กลับไปยังเรือนพักของตนเองทันทีที่เดินมาถึงหน้าห้องเขาก็ได้ยินเสียงน้ำสาดกระเซ็นจากข้างในห้องยู่หมิงชวนวาดภาพตอนฮูหยินอาบน้ำอยู่ในอ่างใบใหญ่มือใหญ่คิดยื่นไปผลักประตูแต่จู่ๆเขาชะงักเขาไม่กังวลว่าโปจีไทและหวินลั่วนั่งสนทนาอยู่หน้าห้องด้านหนึ่งทันใดนั้นยู่หมิงชวนนึกอยากเห็นลู่ชิงตอนนางอาบน้ำคนเดียวไม่รู้ว่าจะซุกซนเหมือนตอนพวกเขาอาบด้วยกันหรือไม่ยู่หมิงชวนเดินวนจนมายืนอยู่หน้าต่างบานหนึ่งค่อยๆแง้มสอดสายตามองเห็นหูหญิงตัวน้อยยืนอยู่ในอ่างอาบน้ำคนเดียวแสงแดดลอดผ่านเข้าไปในห้องน้ำยู่หมิงชวนต้องกลืนน้ำลายเอือกใหญ่ลูกกระเดือกที่คอขยับช้าๆแล้วหญิงม่ายของท่านแม่ทัพตอนที่481อ่างอาบน้ำเหลือน้ำเพียงครึ่งถังลู่ชิงยืนอยู่ในอ่างกระบวยตักน้ำจากในอ่างราดรดจากศีรษะลงมามืออีกข้างก็ถูคราบสบู่ออกความจริงท่าทางของลู่ชิงเหมือนคนอาบน้ำทั่วไปแต่ในสายตาของยู่หมิงชวนกลับแตกต่างเพราะเขามักอาบน้ำให้นางมือสองข้างก็ถูไปทั่วร่างบางบ่อยครั้งจู่ๆมาเห็นนางถูเนื้อตัวอาบน้ำด้วยตนเองก็รู้สึกอ่อนยวบตอนลู่ชิงปัดป่ายมือไปมาบนเนื้อนวลความร้อนเผาในร่างของเขาก็วิ่งมารวมอยู่ที่จุดเดียวค่อยๆปิดบานหน้าต่างยูหมิงชวนเหลือบมองไปทางหวินลั่วและผู้คุ้มกันคนอื่นส่งสัญญาณมือบอกให้พวกเขาไปพักผ่อนได้แต่ไม่คิดว่าหวินลั่วกลับทำสัญญาณมือกลับมาหันหน้าไปทางประตูแล้วหันมายิ้มให้ยู่หมิงชวนคล้ายว่าเขาเข้าใจเป็นอย่างดีเขาชวนโปจิไทและเลยอินจากไปยู่หมิงชวนขบฟันนี่พวกเขาเป็นคนอย่างไรกันตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะมาคิดถึงเรื่องนี้ยู่หมิงชวนเห็นพวกเขาจากไปแล้วก็รีบผลักประตูเข้ามาหมุนตัวปิดประตูตามหลังรวดเร็วลู่ชิงเห็นยู่หมิงชวนเข้ามาท่าทางลุกลี้ลุกลนก็อดแปลกใจไม่ได้นางเคยชินอาบน้ำกับเขาทุกวันจึงไม่รู้สึกกระดากอายยังยืนรอเขาอยู่ในอ่างน้ำถามว่าที่รักเกิดอะไรขึ้นเขาไม่ตอบแต่เปลื้องเสื้อผ้ารวดเร็วเดินลงมาอยู่ในอ่างอาบน้ำเดียวกันนางเผลอก้มมองส่วนล่างของเขาก็เข้าใจได้ทันทียูหมิงชวนมีอารมณ์ได้ตลอดเวลานางไม่รู้ว่าควรหัวเราะหรือร้องไห้ดีแต่นางไม่ค่อยวางใจกับอาการตื่นตัวของสามีนักไม่เคยเห็นยู่หมิงชวนเป็นเช่นนี้จากนั้นเกิดเสียงน้ำในอ่างกระเพื่อมไหวรุนแรงตามมาด้วยเสียงกระซิบกระซาบเสียงครวญครางตอนกลางวันแสกๆพวกเขาสองสามีภรรยาหาได้ใส่ใจคล้อยบ่ายน้ำในอ่างเหลือไม่ถึงครึ่งกว่าพวกเขาจะอาบน้ำเสร็จเหตุผลอาจเป็นเพราะพวกเขากำลังจะมีสงครามมีหลายอย่างต้องทำไม่ง่ายที่พวกเขาจะหาเวลามาทำเรื่องเช่นนี้บ่ายวันเดียวกันหลี่เหลียงจะเดินทางมาถึงหนานอันตรงกับช่วงเวลาความใคร่ในตัวของยู่หมิงชวนพุ่งขึ้นสมองตอนนี้อำนาจทั่วทั้งเมืองหลงซีถูกแบ่งไม่เพียงหลี่เหลียงยังมีหยางเป่าหวนที่นำกำลังทหารกว่า 10,000 นายเดินทางมาจากเมืองโฉฉีเคลื่อนทัพใกล้จะถึงเมืองหนานอันส่วนเหตุผลว่าทำไมเมืองโฉฉียอมมาร่วมทำศึกครั้งนี้ไม่ต่างจากจมลงในโคลนร่วมกับว่านเจี้ยนเฉิงนั้นเพราะเตี๋ยหยุนโม่นำเครื่องมือไปมอบให้พวกเขาในช่วงฤดูใบไม้ผลิที่ผ่านมาตอนนี้ชาวโฉฉีเก็บเกี่ยวธัญพืชได้ครั้งแรกทั้งพวกเขาไม่ต้องใช้คนมากมาปลูกหญ้าเพื่อเลี้ยงสัตว์อีกเพราะโฉฉีไม่มีพื้นที่ราบมากนักด้วยเครื่องมือของว่านเจี้ยนเฉิงการทำกสิกรรมบนเนินเขาในโฉฉีเจริญงอกงามเป็นอย่างดีในพื้นที่ภูเขาและเนินเขาสลับกันสิ่งนั้นเรียกว่าฟอสเฟตถูกโปรยไปทั่วบริเวณเตี๋ยหยุนโม่ช่วยชาวโฉฉีหาฟอสเฟตได้จำนวนมาก
จนพวกเขานำมาใช้ไม่หมดบางส่วนยังนำมาขายให้หลงซีได้เงินเป็นกอบเป็นกำอาจพูดได้ว่าร่วมมือกับว่านเจี้ยนเฉิงดีกว่าร่วมมือกับหลิวเหยาเพราะหลิวเหยาอยากให้โฉฉีสวามิภักดิ์คอยส่งเครื่องบรรณาการให้เท่านั้นแต่หลิวเหยาไม่ยอมมอบผลประโยชน์ใดๆแก่โฉฉีดังนั้นสองพี่น้องของหยางเป่าหวนหยางหนานตี้และหยางเจี้ยนโถที่เดิมไม่ลงรอยกับหยางเป่าหวนก็หันหน้ามาหารือกันรวมทำศึกกับว่านเจี้ยนเฉิงด้วยถ้าพวกเขาล้มหลิวเหยาได้ไม่ใช่เพื่อผลประโยชน์ของคนใดคนหนึ่งแต่ทุกคนจะได้ผลประโยชน์ร่วมกันถ้าว่าหลี่เหลียงตอนนี้มีเรื่องให้ปวดศีรษะเขามาหายู่หมิงชวนเพื่อหารือแต่เขาไม่ได้นำทหารมามากนักตอนนี้เมืองเฉิงจี้มีผู้อพยพและทาสชาวตี้ร่วม 10,000 คนถ้าเขาพาทหารมามากคนเหล่านั้นอาจก่อกบฏอีกหลี่เหลียงจึงนำทหารติดตามมาแค่500 นายเพื่อร่วมทำศึกเขานำกองทัพมาด้วยตนเองเรื่องภายในเมืองเฉิงจี้มอบให้หลี่จี้น้องชายดูแลแทนก่อนออกเดินทางหลี่เหลียงยังได้ยินคนตะโกนว่าอยากร่วมรบกับหลิวเหยาทุกวันกว่ายู่หมิงชวนและลู่ชิงจะออกมาพบแขกก็ล่วงเข้าพลบค่ำเรือนซีเฟิงถูกตกแต่งให้มีชีวิตชีวาเพื่อต้อนรับแขกหลี่เหลียงก็ยังได้รับเชิญเขาถือโอกาสอธิบายสถานการณ์ของเขาให้ยู่หมิงชวนฟังยู่หมิงชวนบอกว่าเขาเข้าใจดีและไม่บังคับให้เฉิงจี้เพิ่มจำนวนทหารในการศึกครั้งนี้เวลาเดียวกันยู่หมิงชวนก็เผยเรื่องสำคัญให้ผู้ร่วมทำศึกทหารจำนวน 30,000 นายของเหลียงโจวและม้าศึกที่เดิมประจำอยู่ทางตอนเหนือของเมืองหนานอันจะร่วมเข้าทำศึกกับพวกเขาด้วยเมื่อนับรวมทหารและม้าศึกด้วยกันพวกเขาจะมีกำลังทหารถึง 100,000 นายถือว่าเป็นข่าวดีมากอาวุธที่ทหารเหลียงโจวใช้ก็พอใช้ได้ไม่อาจเทียบได้กับอาวุธของว่านเจี้ยนเฉิงก็จริงแต่ก็ถือว่าดีมากยิ่งไปกว่านั้นเสบียงและอาหารม้าที่เหลียงโจวนำมาด้วยมีมากพอไม่จำเป็นต้องใช้เสบียงของว่านเจี้ยนเฉิงสักนิดเวลานี้ลู่ชิงคิดว่าจางเหมาใจดีนักระหว่างทานอาหารเย็นชุยจิงก็ชื่นชมรสชาติอาหารและเหล้าชั้นดีของว่านเจี้ยนเฉิงคุณชายชุยกิริยามารยาทเรียบร้อยไม่วางท่าโอ้อวดเขารู้มาว่าอาหารเย็นมื้อนี้เป็นฝีมือของน้องเขยหวังเจี้ยนทำอาหารด้วยตนเองชุยจิงก็อดแปลกใจไม่ได้ตอนเขาได้รับจดหมายจากชุยหยานางชื่นชมหวังเจี้ยนมากอย่างเช่นเขาทำเครื่องเคลือบทำเต้าหู้ทำซีอิ๊วถั่วเหลืองหรือทำอาหารก็อร่อยมากทำไมบุรุษจากตระกูลหวังแห่งไทหยวนสามารถทำเรื่องเหล่านี้ได้ตอนนั้นชุยจิงคิดว่าชุยหยาโง่งมนะมาตอนนี้เขาได้ลิ้มรสอาหารที่หวังเจี้ยนปรุงขึ้นมาก็รู้ว่าน้องสาวไม่ได้พูดเกินจริงทักษะของหวังเจี้ยนถือว่ายอดเยี่ยมชุยจิงไม่เคยกินอาหารหน้าตาเช่นนี้มาก่อนยังมีเต้าหู้ที่ชุยหยาพูดถึงรสชาติประหลาดทำมาจากถั่วเหลืองที่พวกเขามักนำมาใช้เลี้ยงมาเขาทานปลานึ่งขาหมูอบและเนื้อทอดจนอิ่มก็เริ่มสงสัยเรื่องของว่านเจี้ยนเฉิงแน่นอนว่าไม่เพียงได้ลิ้มรสอาหารที่เขาไม่เคยกินแล้วยังมีวิธีการกินของพวกเขานั่งล้อมกันบนโต๊ะกลมนั่งบนเก้าอี้ทว่าเก้าอี้เช่นนี้เหมือนเตียงของชาวหูนั่งสบายกว่ายังมีโต๊ะทานข้าวที่ไม่สูงหรือต่ำเกินไปกระทั่งเจ้าเมืองลู่เองเป็นคนรักษาความสะอาดนางแต่งกายงดงามนั่งอยู่ข้างกายยู่หมิงชวนท่าทางของพวกเขาดูรักใคร่เอาอกเอาใจกันเป็นอย่างดีชุยจิงหวนคิดถึงเขาและภรรยาขึ้นมาเขาไม่เคยดูแลและยกย่องภรรยาให้ขึ้นมาเสมอกับเขาต่อให้ฐานะของภรรยาไม่ได้ต้อยต่ำกว่าเขาก็ตามทีกระทั่งมารยาทระหว่างสามีและภรรยาของเขายังไม่รู้จักวางตัวดี
แต่นางค่อยๆยอมรับ ไม่เหมือนลู่ชิงที่มักลอบหยิกยู่หมิงชวนใต้โต๊ะ แน่นอนว่าเป็นยู่หมิงชวนที่ยั่วยุนางก่อน นี่เรียกว่าสามียกย่องภรรยาเทียบเท่ากับตนเอง พวกเขา2 คนเท่าเทียมกัน นั่งร่วมโต๊ะเดียวกัน ทานอาหารด้วยกัน ไม่เคยมีเรื่องเช่นนี้ในภาคกลาง ไม่เพียงชุยจิงสงสัย พวกเขา2 สามีภรรยาก็ไม่ได้เสียมารยาทกับเขา และคิดว่าต่อไปว่านเจี้ยนเฉิงจะมอบความประหลาดใจให้เขาอีกเหล้าตรงหน้าเขาหอมกลุ่นและแรงนัก พี่จริงเหล้าชั้นดีนี้ว่านเจี้ยนเฉิงของพวกเราเท่านั้นที่มี ก่อนพี่จิงออกเดินทาง ขอท่านนำกลับไปสักหลายไหนี่เป็นเหล้าไหแรกที่พวกเรากลั่นออกมา หวังเจี้ยนภูมิใจเสนอผลงานชั้นยอดของเขา ไม่ต้องพูดถึงเหล้าชั้นดี หวังเจี้ยนยังพูดถึงหลายสิ่งหลายอย่างที่ล้วนมาจากฝีมือของเขา ภายใต้การสอนของลู่ชิง ชุยจิงได้ยินเขาเผยยิ้ม บอกเพียงว่า ตกลง เขาไม่ได้ปฏิเสธและยอมรับของขวัญจากหวังเจี้ยนด้วยความเต็มใจ หลังจากนั้นหวังเจี้ยนก็พูดถึงสิ่งที่เขาจะมอบให้ชุยจิง ชุยจิงเองไม่ได้ปฏิเสธหรือแท้จริง เขายอมรับของขวัญทุกอย่างที่พวกเขาจะมอบให้นั่นเอง อย่าลืมกดติดตามและสนับสนุนช่องของพวกเรานะ